อันนี้คืออะไรขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับมิวเลิฟค่ะว้าว น่ารักมากๆมันเฟสทีฟมากๆมันอบอวลไปด้วยความสุขอ่ะลูกอ่ะอันนี้เขาต้องเรียกว่าน่ารักเท่าโลกจริงๆ น่ารักเท่าโลกเลย กับเพลงโลกเอียงนะคะ โชว์แต่ละโชว์คือดีมากมันเป็นตัวตนของหนูเลยมันมีความเท่มันมีความหวานมันมีความน่ารักแล้วโชว์เมื่อกี้คุณเลโอทำไมฮะเป็นโชว์พิเศษเลยนะถูกต้องเป็นโลกเอียงเวอร์ชั่นพิเศษที่ทำมาเพื่อแฟนเดย์ครั้งนี้เลยใช่ไหมครับ ใช่ สักครู่นะคะน้องมิวต้องการพักผ่อนสักครู่ใช่นะครับโอเคไหมเหนื่อยใช่ไหมน้ำไม่ลูกดื่มไม่ตอนแรกคุยกันว่าน้องเลิฟเราวิ่งเบาๆนะมาละทอนเลยจ้ะพักดื่มน้ำได้พักดื่มน้ำได้ก่อนจ้าเอาให้น้องต้องบอกว่าด้วยความที่เราเล่นเพลงโลกเอียงมาค่อนข้างบ่อยค่อนข้างเยอะมันเด้งบ่อยน้องเสมันอยากให้ดูแลเดี๋ยวคุณเราอยู่กันบนเวทีนะคะคุณจะมันเด้งบ่อยสงสัยอยากให้ดูแลเอ้ยน่ารักอ่ะคุณทำแบบนี้แล้วพวกเราจะอยู่กันยังไงคุณเลโอไหนดูคุณมีอะไรที่แบบว่าเด้งไหมหน้าคุณเด้งสุดๆขอบคุณฮะคุณก็จิแต่ไม่ต้องดูแลไม่เป็นไรนะคะเสียใจเราเล่นในหลากหลายเราเล่นในเวอร์ชันใหม่ใช่ค่ะก็ถือว่าต้อนรับเหมือนเป็นงานพรอมโรงเรียนว่าแบบโอเคมิวเลิฟเล่นจบแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบเหมือนเป็นงานเต้นรำค่ะซึ่งในเวอร์ชันนี้ลูกๆก็มีส่วนร่วมในการทำโชว์ด้วยใช่ไหมคะคือเหมือนพวกเราคุยกันว่าเราเล่นโลกเอียงบ่อยแล้วว่าเราจะทำยังไงให้โชว์นี้พิเศษขึ้นให้มันดูแบบน่ารักมีความอบอุ่นแบบว่าเพื่อที่คือเหมือนแบบทุกคนอาจจะเห็นในเวอร์ชั่นที่แบบเป็นโลกเอียงปกติน่ารักสดใสแต่เราก็อยากให้มันมีอะไรที่แบบน่ารักเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้บ้างแล้วก็ที่เหลือไปคิดกันเอาเองที่เหลือไปคิดกันเอาเองเขาคิดไปตั้งนานแล้วจ้ะนะฮะชอบไหมฮะแฟนๆชอบไหมฮะเนาะมันมีความน่ารักมันความอุ่นมันเหมือนช่วงเนี้ยช่วงปีใหม่ช่วงใกล้คริสต์มาสอะไรเงี้ยมันมีความเฟสทีฟอย่างไงไม่รู้เนาะนะใกล้เขาเรียกใกล้หน้าหนาวใช่แต่อันนี้คือน่ารักตลอดอยู่เลยนะเดี๋ยวมานั่งคุยกันดีกว่านะครับในช่วงเมื่อกี้เราคุยเรื่องไลฟ์สไตล์นะฮะเกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับในช่วงนี้เราจะมาเบรกคุยเรื่องของผลงานกันบ้างดีกว่านะครับติดตามมิวเลิฟรักมิวเลิฟจากเรื่องอะไรกันบ้างครับนี่แน่นอนหลายคนรู้จักครั้งแรกนะครับที่เราได้ร่วมงานกันก็คือแค่เพื่อนครับเพื่อนใช่ไหมครับ Bad Buddy นั่นเองถูกต้องไหมใช่นะครับอีกหนึ่งตำนานก็คือห้องแดงหลายคนยังไม่ออกจากยังอยู่กันในห้องแดงมันออกมาไม่ได้คือห้องไม่ได้กว้างมากแต่ว่าเราหลงทางอยู่ในนั้นนานมากใช่ไหมฮะเป็นยังไงเขินไหมเอาจริงในเนี่ยซีนที่เล่นกันตอนนั้นเขินใช่คือมันแบบคือเขาอิมโพไว้ด้วยเขาอะไรนะฮะเขาอิมโพไว้ด้วยอิมโพไว้จริงก็อิมโพไว้ทั้งคู่ป่ะหนูก็ด้วยก็ได้ระบุได้ไหมตรงไหนที่เราอิมโพไว้สมัยว่าขออนุญาตเก็บน้ำให้ก่อนโอเคได้ขอบคุณค่ะลูกหมาโอเคได้เลยค่ะค่ะก็เป็นซีนที่เลิฟรู้สึกมากๆรู้สึกถึงความแบบอึดอัดรู้สึกแบบอยากร้องไห้แต่ก็ไม่อยากร้องให้เขาเห็นอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเหมือนแบบพอเขาบอกมาว่าแบบรู้สึกเหมือนเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกโล่งรู้สึกแบบเขินจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนที่เขามากอดก็เขินอะไรอย่างงี้ค่ะแสดงว่าก็มีเขินจริงๆเลยในซีนนี้หลุดเขินไม่ออกมาเลยไหมแบบต้องสั่งคัดต้องสั่งอะไรเลยไหมตอนนั้นไม่มันออกมาเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยพี่ออฟชอบค่ะต่อเนื่องนะครับผมต้องยังไงหน้ายุกยักหนูอยากไม่ก็พูดอะไรอ่ะภูมิใจเข้าถึงคาแรคเตอร์เลยค่ะนะครับซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับผลงานที่หลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบกันมากๆก็คือ 23.5 นะครับตอนนั้นที่พอรู้ว่าจะได้เล่นด้วยกันในเรื่องนี้เห็นบอกทั้งคู่ดีใจมากๆใช่ไหมฮะใช่ดีใจมากเป็นไงบ้างเล่าโมเมนต์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับคือเหมือนตอนที่เราเล่นอิงพากันจบอะค่ะคือมันก็มีช่วงที่แบบเหมือนเราก็มีโอกาสได้คุยกันว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้เล่นด้วยกันอีกรอบนึงก็น่าจะสนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราด้วยความที่เลิฟอะเคยคุยกับพี่ออฟว่าถ้าเกิดพี่ออฟทำแนวไซฟิกอะอย่าลืมเลิฟนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพี่ออฟก็มาเปยๆเราก็แบบ
ตื่นเต้นอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนไปคุยกับพี่มิวว่าอยากเล่นด้วยกันไหมอยากเล่นเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มิวก็บอกอยากเล่นใช่แล้วก็พอมีโอกาสได้เล่นจริงก็รู้สึกดีใจมากๆเหมือนแบบเรารอคอยมานานอะไรเงี้ยค่ะใช่ ตอนนั้นพอได้อ่านบทครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึก หนูไม่รู้ว่าใช้คำถูกไหมแต่เหมือนเขาแบบว่าหนูตีความว่าอาจจะเป็นคนที่เงียบๆไม่คุยกับใคร น่าจะเป็นคนนิ่งๆนี่คิดหนักเลยว่าจะทำได้ไหมอ่ะมันไกลตัวละครไกลตัวจริงหนูมาก แล้วหนูก็แบบอาจจะต้องเวิร์กมากๆ สุดท้ายแล้วพี่ฝนก็คงโยนให้ไปก่อน หนูก็เลยรู้ละพี่ฝนหนูว่าหนูต้องเล่นเป็นตัวเองว่ะ หนูต้องเล่นเป็นตัวเองแต่แค่ใส่ความนิ่ง แต่ว่าอาจจะ จ้องอาจจะมีความแบบรีแอคชั่นด้านสายตาหรือว่าด้านการหายใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ฝนช่วยหนูได้เยอะมากแล้วแบบทีมทุกคนช่วยหนูได้เยอะมากๆค่ะ ครับผมหลายๆคนชื่นชอบกันมากมีอยู่ซีนหนึ่งที่เรียกว่าแบบว่าเป็นอีกหนึ่งซีนในตำนานนะขอดูหน่อยได้ไหมฮะซีนนี้ มันเกิดการแบบว่าขอนอนค้างบ้านกันหรือเปล่าหรือว่ายังไง ใช่ มันยังไงสินี่มันอุ้ยทำไมมือไม้มันไปแล้วมันเริ่ม มือไม้มันไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนล่ะฮะ ไม่คือตอนนั้นก็แบบถ้าเกิดว่าเหมือนเป็นป๊อปปี้เลิฟเราควรจะทำยังไงเราควรจะวางมือไว้ที่ไหนเป็นแบบเป็นรักแรกของเราในโรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนวางตัวไม่ถูกก็แบบก็อยากจะแตะตัวเขานะแต่ก็แบบยังไงดีอะไรแบบแตะนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะใช่ เห็นบอกมีอิมพอไว้เยอะเหมือนกันเหรอตรงในนี้ ใช่ค่ะ ส่วนไหนบ้างจำได้ไหมที่อิมพอไว้เอง ทุกส่วน ทุกส่วนเลยเหรอ ก็แบบซีนแบบก็เสื้อองศาไงอะไรเงี้ยก็ซักเอาไงอะไรเงี้ย ค่ะ ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วตัวละครองศากับซันนะมันแสดงออกถึงความน่ารักจริงๆแล้วมันเป็นตัวหนูเลยนะในหลายๆพาร์ทในหลายๆส่วนนะคือมันเป็นตัวหนูที่มันแสดงออกมามันเลยเป็นความเป็นธรรมชาติเป็นความน่ารักขององศาแล้วก็ซันด้วยอ่ะ มีคนบอกว่ามันหนูเล่นเป็นองศา เนาะ เอา อ๋อเหรอ มันหนูเล่นเป็นองศา แต่จริงๆว่าองศาเขาจะมีความกล้ากว่าหนูนิดนึงในบางเรื่องค่ะ นะคะ แต่เขาก็กล้านะเมื่อกี้เห็นไหมที่ ว้าย เท่ไหมฮะเท่ไหม เท่ เออ เท่ไหมคะ ใจไม่ดีละ ใจไม่ดีแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ 23.5 องศาที่โลกเอียงนะครับก็ได้รับกระแสตอบรับที่อบอุ่นมากๆนะครับคือโอ้โหเทรนด์ใน X เนี่ยแฟนๆแบบสู้ตายกันมากๆเลยนะครับหลังจากเรื่องนี้ออนแอร์ไปปุ๊บเนี่ยชีวิตของมิวเลิฟเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ เปลี่ยนไปเยอะมาก สิ่งนี้คือเปลี่ยนไปเยอะมาก น้องเลิฟเรียกว่าเจ้าก้อนความรักนะรู้ปะ เอ้าวิจะพูดอ่ะ อุ้ยเงือกแล้ว ใครที่พูดก่อน ใช่ ครับ ก็คือรู้สึกอบอุ่นกว่าเดิมรู้สึกว่ามีเจ้าก้อนความรักแบบมอบให้เลิฟตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเวลาเราออกไปทำงานเราเห็นแค่แบบเขาเขียนถึงชื่อเราหรือว่าแค่แบบพูดอะไรเกี่ยวกับเราเลยก็รู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการทำงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าทุกคนที่ชอบบอกว่าแบบเหมือนเลิฟเป็นอินสปิเรชันให้เขาก็เป็นอินสปิเรชันให้เลิฟเหมือนกันค่ะมันเหมือนเป็นครอบครัวเนาะแล้วมัน ใช่ ก็เป็น ใช่ ครอบครัวที่โตขึ้นแล้วก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็อบอุ่นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะเหมือนเป็นกำลังใจให้เราในแต่ละวันอีกหนึ่งกำลังใจนะนั่นก็คือซีรีส์เรื่องนี้คุณขาเป็นซีรีส์รางวัลด้วยนะคะเพราะว่าได้รับรางวัล Thailand Headlines Person of the Year สาขาวัฒนธรรมและบันเทิงด้วยรู้สึกไงบ้างครับที่ผลงานนี้ได้รับรางวัลรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะตอนไปคือตอนนั้นอะพวกเลิฟกินกันอยู่เราก็เพิ่งลุกขึ้นยืน กินกันอยู่นะครับ กินอะไรกันอยู่ลูกเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเหมือนโต๊ะอะไรเงี้ย อ๋อ ก็นั่งกินกันอยู่แล้วก็ยืนนิดนึงให้ย่อยอ้าวเรียกแล้ว หน้าหนูแบบ ฮะ เอาไงล่ะ โอเคปะอะไรเงี้ย เออ ใช่ก็เช็คฟันกันก่อนมีอะไรติดฟันกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ ค่ะ นะ ซึ่งเย็นนี้ก็มีอีกงานหนึ่งที่หลายๆรางวัลที่ 23.5 องศาที่โลกเองได้เข้าชิงรางวัลด้วย หรอ ค่ะ อะไรคะ ใช่ไหมงานอีกงานหนึ่งใช่ไหมคะ อะไรอะ เนี่ย ใช่ไหมคะ Y Award ใช่ไหมคะ อ้าวเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอพวกหนูคือไม่ได้แตะแบบโทรศัพท์กันเลย เพราะว่าตั้งใจ ใช่ ซ้อมโชว์สำหรับวันนี้ด้วยใช่ไหม ค่ะ เดี๋ยวพวก ก็ เรา รอ คอย ลุ้น อัปเดตนะ รอลุ้นนะครับเราพูดถึงหลังจากนั้นฟีดแบ็กก็มีเรื่อยๆ แล้วก็มีแฟนๆนะครับจากโอ้โหหลากหลาย
ประเทศนะครับมีไปแฟนมีตต่างๆนะครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปที่ไหนกันมาบ้าง เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของการไปแฟนมีต คือทุกๆเมืองที่เราไปอ่ะเรามีความตื่นเต้นเราก็รู้สึกสดใหม่อยู่เสมอในการที่แบบเคาะเวทีก่อนขึ้น ส่วน ยังไงอันนี้คือยังไงนะลูก เป็นเคล็ด เป็นเคล็ดเหรอ เล่าให้ฟังหน่อยคือทุกครั้งที่วันนี้เคาะไปยัง เคาะแล้ว กี่ที 3 ทีแล้วก็ขอให้วันนี้ทุกแบบว่า ผ่านไป โชว์ ได้ ผ่านไปได้ ค่ะ ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือทำทุกประเทศเลยไหมที่ไป ทุกเมือง ทุกเมืองที่ไป ใช่ ชาวต่างชาติงงไหมคะว่าเราทำอะไรก่อนขึ้นเวที เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น อ๋อเขาไม่เห็น เขาไม่เห็น ขา แต่ไม่ เห็ แน่เขาเห็นแล้วตอนนี้ เพราะใช่เขาไม่เห็นจนเลิฟลงรูปอะไรอย่างเงี้ย รูปนี้เคาะเวที แล้ว ก็เป็น มิว แบบว่า มีทริคมีอะไรอย่างงี้ไหมมีเคล็ดไหมก่อนขึ้นเวที หนูก็จะมีเคาะคล้ายๆน้องเลิฟแล้วก็จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลหรือว่าปกป้องรักษาหนูขอให้วันนี้หนูผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และหนูไม่ปล่อยโก๊ะไม่สะดุดเวทีและขอให้หนูนะ อุ้ยขอโทษค่ะ ค่ะ ยาวไปหน่อยยาว ก็ ไปหน่ ว่า อย เมื่อกี้ทำไมที่หนูว่าหลังเวทีอ่ะ นาน หนูเสร็จตั้งนานแล้วนะทำไม ค่ะ ไม่เสร็จสั คู่ กที คู่อื่นปกติสแตนบายก่อนประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แต่ว่าคู่นี้ขอ ครึ่ สแต ง น ชั่วโมง บายครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าต้องมีการอะไรด้วยนะคะอืม หนูขอเยอะหน่อยบางทีพูดคำเดิมวน อืมนะครั ย้ำ บเพื่อเป็น ว่าอย่าสะดุดไง นะครับเวลาเราไปต่างประเทศหลายๆประเทศเราใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันทำงานอยู่ร่วมกัน ได้เห็นมุมอะไรบ้างที่เราไม่เคยเห็นในเมืองไทยไหมเป็นแบบมุมน่ารักหรือมุมการทำงานต่าง ของหนูอ่ะที่ชัดเลยก็คือน้องเลิฟเขาจะทำการบ้าน ลิสต์มาแล้วว่าไปเมืองเนี้ยมันจะมีอะไรให้กิน อืม หรือบางทีจะมีเจ้าก้อนความรักที่รู้ว่าเราจะไปไหน ๆ ค่ะ น้องเลยไม่ต้องหาค่ะ เดี๋ยวพี่หาให้แล้วแท็กมาเลยบอกว่าที่ไหนมีอะไรบ้าง ส่งลิสต์มาให้เลยอะไร จัดการให้เรียบร้อย บางทีกลัวว่าเราจะหาไม่เจอเอารูปมาแปะอีก ใช่ น่ารักมาก ค่ะ ใช่หรือว่ากลัวว่าเราจะไม่มีเวลาไปเดินกิน อืม ส่งฟูลซัพพอร์ตมาให้ ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ เพราะว่าเราเป็นสายกินอยู่แล้วอะเนาะ ใช่แต่ว่าส่งมา10 กล่องเนี่ย กลับบ้านเอากลับบ้าน เอากลับบ้าน เอากลับบ้าน แฟนๆ คือน่ารัก ใช่ ในทุกๆที่ที่ไป ใช่ นะครับ ใช่ ก็คือดูแลเราแบบทุกเรื่องเลยอ่ะ ใช่ ซัพพอร์ตดีจริง ๆ เนาะ ใช่ สำหรับด้อมนี้นะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้เราก็มีแฟนเดย์ in Bangkok X Miu Love นะครับผมเป็นไงบ้าง อันนี้คือเป็นแฟนมีตในไทยแบบอย่างจริงจังครั้งแรกเลย ใช่ รู้สึกไงกับงานวันนี้บ้างครับ โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ คือแฟนๆชอบเขียนว่า โปรดมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศของฉัน อันนี้แหละ คนไทยเนี่ยเหรอ โปรดมาเล่นที่ไทยแลนด์อะไรเงี้ เอย อ ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นแบบ officially แบบแฟนมีตของเราที่นี่แบบที่แรกเลย ค่ะ หมายถึงว่าได้เหยียบที่นี่เขาเรียกว่าอะไร เป็น เปิด แฟนมิทติ้งเต็มตัวของเรา ใช่ ครั้งแรกในประเทศไทย ครั้งแรก ในเมืองไทย ที่ไทย ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ ครับ ใช่ไห ผม ะพี่มิวราคายังไงบ้าง ครั้งแรกในบ้านเกิดเลยลูก อืม ก็จะบอกว่าฉันกลับมาเล่นที่ประเทศของฉันแล้วนะ ฉันกลับมาเล่นที่ประเทศบ้านเกิดของฉันแล้วนะ ใช่ ฉันรู้สึกยังไงบ้าง ฉันตื่นเต้นเกินตอนนี้ฉันเต้นแรงมาก พวกเธอชอบฉันไหม ฉันไม่ได้แค่ชอบเธอ ค่ะ ฉันรักเธอเลย ว้าว เออ น่ารัก เนี่ยครับชอบไหมฮะชอบไหมกับงานแบบนี้ เออ นะฮะ นะครับผม อย่างที่บอกน้องๆตั้งใจมาก แล้วก็ทุ่มเทให้กับแฟนมิทติ้งครั้งนี้มากๆ อย่างที่บอกว่ามีการซ้อมร้องซ้อมเต้น เจอเรื่องราวอะไรที่ท้าทายกับแฟนมิทติ้งครั้งนี้บ้างไหมลูก ก็ต้องบอกว่าเพลงแรกคือท้าทายมาก ปกติเราไม่ใช่ ไม่ใช่สายเต้น เออ หนู ใช่ ชอบมากอ่ะ ขอโทษนะ ชอบงานนี้มากเหมือนจี้น้องเลิฟไปทุก เป็นคำถามที่จี้น้องเลิฟเลยอ่ะ ห จ นู ริงๆเป็น ดูร คำ อด ถาม ตัว ที่หวานๆแต่ว่ามันไปโดนใจน้องเลิฟนั่นแหละใช่ไหมลูกเนาะ อ่ อืม เป็นยังไงคะคุณเลิฟรัก ไม่ต้องมีพิธีกรแล้วให้เขาถามกันเองดีกว่า โอเคได้ น่ารักอ่ะ ก็ตื่นเต้นกับโชว์แรกมาก ๆ คือตอนซ้อมอะค่ะ คือก็ไม่ได้ขึ้นโต๊ะจริง ๆ ใช่อะไรเงี้ย ก็เพิ่งจะมาขึ้นโต๊ะจริง ๆ ตอนวันรันทรูอะไรเงี้ย ก็แบบ โอ้ my god จะตกไม่ตกอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนอยู่ข้างบนคือพี่มิวจับหรือแบบแน่นมาก ค่ะ คือฟิลประมาณว่าพี่มิวตกได้แต่หรือห้ามตกอะไรเงี้ย โอ้ย จับมือไปด้วยกัน ปกป้องคนของเขาแหละ ถูกต้องอืม อืม เรื่องเต้นเรื่องอะไรเหรอลูกได้ซ้อมได้อะไรได้ฝึกยังไงบ้าง จะบอกว่าเป็นเพลงที่ซ้อมเยอะ